ตกรถก็ติดครับพี่น้องแก้เกษตรเวลานี้ฝนตกหนักรถติดอีกเรื่องได้อย่ามาครับรถติดมากเลยเคลื่อนตัวได้เป็นบางที่อีกเรื่องได้ก็อีกเรื่องไม่ต้องมานะครับเวลานี้ไม่ขยับขยื่นเลย